สวัสดีค่ะยายจากโคเชนะคะ วันนี้ยายจ๋าขอถักกระเป๋าที่กำลังเป็นที่นิยมในปี 2026 นะคะ เป็นกระเป๋าตาข่ายนะคะใบเล็กๆไว้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือ รูปแบบการถักไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจในหลักการนะคะ สามารถขยายเป็นใบใหญ่หรือจะให้ใบเล็กลงกว่านี้ทำได้หมดเลยค่ะ สำหรับใบนี้ยายจ๋าขอสร้างความแตกต่างนะคะ โดยการนำใช้ไหมปอมๆมาผสมค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะว่ากระเป๋าใบนี้มีขั้นตอนการถักยังไง ใบนี้จะเป็นใบเล็กนะคะ ส่วนที่จะสอนถักจะเป็นใบใหญ่ขึ้นมาสำหรับใส่โทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวจะเลือกใช้เป็นตัวเชือกล่มเส้นประมาณอยู่ที่2 มิลนะคะ ส่วนไหมที่นำมาผสมเป็นไหมปอมๆนะคะปอมๆเล็กนะคะ เดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำผลิตภัณฑ์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูและเลือกซื้อได้เลยนะคะ เข็มก็จะใช้5/0ค่ะ ขั้นตอนการถักนะคะเราเริ่มต้นจับ2 เส้นควบเลยนะคะ เวลาที่ถัก เริ่มต้นด้วยการทำสลิปน็อตค่ะ เราไม่ต้องสนใจนะคะว่าการถักโซ่จะเกี่ยวตัวปอมๆมาหรือไม่เกี่ยวมานะคะ ถักไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ เริ่มต้นทั้งหมดอยู่ที่จำนวน53โซ่นะคะ เมื่อครบ53โซ่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำมาร์กเกอร์นะคะมาใส่ไว้ที่ตำแหน่งโซ่ที่53ค่ะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่ต่อนะคะ เราจะถักต่อไปอีกจำนวนทั้งหมด55โซ่ค่ะ เมื่อถักครบ55โซ่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะทำสายโซ่อย่าให้บิดนะคะ เราจะมาเลื่อนห่วงนะคะกับหลักโซ่ที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้นะคะ หลักโซ่ที่53ค่ะ ให้เพื่อนๆดึงมาร์กเกอร์ออกได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงค่ะ หรือสลิปสติชนะคะเป็นความหมายเดียวกันนะคะ ลักษณะที่ได้นะคะจะเป็นวงกลมแบบนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวสายกระเป๋านะคะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะถักตัวช่องโซ่นะคะแพทเทิร์นที่ถักคือขึ้นที่7โซ่นะคะเมื่อเราได้7โซ่แล้วให้เพื่อนๆนับข้ามนะคะข้างล่างหลักโซ่ข้ามไป7หลักค่ะ7โซ่นะคะแล้วไปจบนะคะสลิปสติชที่โซ่ที่8นะคะเราก็จะได้1ช่องนะคะแบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะอยู่ที่6ชุดนะคะแพทเทิร์นก็คือ7โซ่แล้วก็ข้าม7หลักนะคะแล้วไปสลิปสติชกับหลักโซ่ที่8ค่ะลักษณะของช่องโซ่ที่ได้นะคะเพื่อนๆดูนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้1 2 3 4 5 6เราเริ่มต้นที่6ช่องโซ่นะคะเสร็จแล้วเราจะมาถักตรงนี้นะคะอันนี้จะเหลืออยู่ที่4โซ่เราจะถักสายกระเป๋าด้านนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งจำนวนโซ่ที่เราจะถักคือ51โซ่นะคะเพราะว่าเรามีส่วนที่เหลืออยู่แล้ว4รวมกันก็จะเป็น55โซ่เท่ากันนะคะตรงนี้เมื่อครบ51แล้วให้มาเพื่อนๆอย่าลืมจับนะคะสายโซ่อย่าให้บิดนะคะแล้วมาจบกับปลายโซ่ตรงนี้นะคะที่เหลืออยู่4โซ่แล้วเหลืออยู่4นะคะก็ให้สลิปสติชกับโซ่ที่4หรือโซ่เริ่มต้นได้เลยค่ะตรงนี้เราก็จะได้ตัวสายกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งนะคะเท่ากันนะคะ2ข้างนี่เท่ากันคือ55โซ่ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนถักแถวที่2นะคะวนไปนะคะอันนี้จะไม่ยากแล้วนะคะยายจ๋าจะใส่ตัวเลขจำนวนหลัก
ที่จะต้องถักนะคะในแต่ละแพทเทิร์นแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆศึกษานะคะดูให้ครบแล้วถักด้วยความเข้าใจนะคะจะง่ายค่ะเราก็เริ่มต้นที่7 โซ่นะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนับข้ามไป7 หลักค่ะเรามีอยู่ตรงนี้นะคะนับ1 2 3 4แล้วเราก็ในหลักที่8นะคะหรือถ้าตรงกลางก็คือหลักตรงกลางของช่องโซ่นั่นเองนะคะเราก็สลิปสติชนะคะมันจะเป็นลายโซ่สับหว่างกันแล้วก็ถักต่อไปค่ะสำหรับตรงนี้นะคะด้านนี้ด้านเริ่มต้นแถวที่2เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่7 ชุดค่ะด้วยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ7 โซ่ข้าม7 หลักนะคะแล้วไปสลิปสติชกับหลักโซ่ที่8ค่ะเพื่อนๆทำต่อให้ครบ7 ชุดนะคะเมื่อเราถักมาทั้งหมดนะคะนับแล้วก็คือ7 ชุดเราก็จะมาถักต่อในส่วนของสายกระเป๋านะคะตรงนี้จำนวนที่เราจะถักมานะคะใช้ลายสลิปสติชนะคะในการถักเรานับ1ตั้งแต่ตรงที่เรามาเลื่อนห่วงตรงนี้เลยนะคะแล้วเราก็นับต่อนะคะข้างหลักที่2เราก็นับเลยนะคะ2เราจะสลิปสติชไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน48 หลักนะคะถักวนไปให้ได้48 หลักเมื่อเราถักวนมาครบนะคะหลักที่เหลือนะคะตรงนี้จะเหลืออยู่ที่3 หลักเราเริ่มถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะแพทเทิร์นเดียวกันนะคะทั้งหมด7 ชุดค่ะก็คือ7 โซ่แล้วก็ข้ามจำนวนหลักคือ7 หลักนะคะเพื่อนๆสังเกตตรงนี้จะเหลือ3นะคะแล้วก็4แล้วตรงนี้มาเป็นกลางโซ่หลักกลางนะคะก็คือข้ามมาแล้ว7อันนี้เป็นหลักที่8นะคะสลิปสติชได้เลยค่ะถักทั้งหมด7 ชุดเท่ากันนะคะ2 ฝั่งนะคะเมื่อนับดูนะคะจะต้องมีช่องเท่ากันนะคะ7 ช่อง2 ข้างนะคะเท่ากันนะคะในแถวที่2แล้วเราก็จะมาถักสายกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งนะคะด้วยลายเหมือนกันนะคะสลิปสติชที่เราจบตรงนี้นะคะเรานับ1แล้วนะคะเรานับ1 หลักแล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ถักต่อค่ะเวลาแทงสลิปสติชที่สายกระเป๋าเราจะแทงโซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะเดี๋ยวจะลืมบอกนะคะอันนี้นะคะแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวเราจะถักทั้งหมดอยู่ที่44 หลักนะคะเมื่อจบแถวที่2แล้วนะคะเรามาเริ่มแถวที่3ค่ะแถวที่3เราก็จะถักชุดโซ่นะคะจะเพิ่มเป็นทั้งหมด8 ชุดค่ะก็คือถัก7 โซ่แล้วข้าม7 หลัก7 หลักนะคะแล้วก็ไปแทงลงในโซ่ที่8หลักที่8นะคะสลิปสติชได้เลยสำหรับแถวนี้นะคะทั้งหมด8 ชุดค่ะ
เมื่อครบ8ชุดแล้วนะคะเพื่อนๆนับดูแล้วครบ8เราก็จะมาถักตัวสายกระเป๋าต่อนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะถักวนไปค่ะใช้ลายสลิปสติชเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นการแทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียวนะคะสำหรับแถวนี้นะคะแถวที่3เราจะสลิปสติชไปทั้งหมดอยู่ที่41หลักค่ะเมื่อครบแล้วค่ะเราก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้ยังเป็นแถวที่3อยู่นะคะฝั่งนี้เราก็จะถักเท่ากันนะคะจำนวน8ช่องนะคะด้วยแพทเทิร์น7โซ่ข้าม7แล้วก็แทงลงนะคะในหลักที่8นะคะอันนี้ยังเป็นแถวที่3นะคะถักทั้งหมด8ชุดเท่ากันค่ะ เพื่อนๆดูด้วยนะคะ2ฝั่งเขาจะต้องเท่ากันนะคะอันนี้จะเป็นส่วนของแถวที่3นะคะ8ช่องก็ให้ถักวนมานะคะจนถึงตรงนี้นะคะจะต้องตำแหน่งเดียวกันนะคะแล้วเราก็มาจบแถวที่3ตรงนี้ที่ช่องโซ่จำนวน8ช่องนะคะเสร็จแล้วก็ยังมีสายกระเป๋าเราจะต้องถักสายกระเป๋าก่อนนะคะแถวที่3ยังไม่จบนะคะถักวนนะคะสลิปสติชเหมือนเดิมค่ะเราสลิปสติชที่เส้นโซ่เส้นหลังนะคะของแถวที่3นะคะอันนี้สายกระเป๋าจำนวนทั้งหมดอยู่ที่37หลักนะคะเมื่อครบ37แล้วนะคะจบแถวที่3นะคะมาขึ้นแถวที่4ค่ะแถวที่4เราก็จะเพิ่มจำนวนช่องโซ่นะคะจาก8ช่องในแถวนี้เราจะเพิ่มเป็น9ช่องนะคะเพราะฉะนั้นก็จะให้เพื่อนๆถักไปทั้งหมดอยู่ที่9ชุดนะคะ7โซ่แล้วก็ข้าม7หลักนะคะไปแทงลงในหลักที่8ค่ะแล้วก็สลิปสติชนะคะแถวนี้นะคะเป็นแถวที่4นะคะเราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน9ช่องนะคะ เพื่อนๆนับให้ครบ9ช่องนะคะลักษณะความสูงเขาก็จะไล่มานะคะจาก6 7 8แล้วก็มา9นะคะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะก็ถักบนสายกระเป๋าต่อค่ะถักวนมาฝั่งนี้นะคะจำนวนที่ถักวนนะคะสลิปสติชอยู่ที่33หลักค่ะ เมื่อถักวนครบแล้วนะคะก็มาต่ออีกฝั่งหนึ่งค่ะในแถวที่4นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เท่ากันค่ะเราจะถักลายช่องโซ่นะคะทั้งหมด9ช่องค่ะสำหรับการถักลายนี้นะคะยายจ๋าว่ามันไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะคะหลักการเขานะคะดูถ้าไม่เข้าใจนะคะพยายามดูซ้ำหลายๆรอบให้เข้าใจแล้วจะสามารถถักได้เองโดยอัตโนมัตินะคะไม่จำเป็นต้องดูคลิปของใครๆก็ถักได้เลยค่ะเราจะเพิ่มให้ใบใหญ่ขึ้นหรือใบเล็กลงนะคะพยายามดูนะคะ เพื่อนๆก็ถักต่อเลยนะคะให้ครบ9ช่องค่ะถักวนมาจนถึงบนสายนี้นะคะเมื่อครบแล้วนะคะ2ฝั่งเท่ากันนะคะความสูงเราจะจบอยู่ที่
รงนี้นะคะ2ข้างละ9ช่องนะคะส่วนด้านนี้ก็ยังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราจะทำการลดจำนวนช่องโซ่ลงนะคะตอนนี้เราได้9นะคะต่อไปก็ยังเป็นแถวที่4นะคะในการปิดตัวสายกระเป๋านะคะเราจะต้องสลิปสติชไปก่อนนะคะจำนวนที่เราจะถักไปทั้งหมดนะคะ37หลักค่ะในแถวนี้นะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะ2ฝั่งเท่ากันเสร็จแล้วตรงนี้มันเป็นการเริ่มแถวที่5นะคะแต่ยังคงส่วนปลายของแถวที่4อยู่ก็คือการสลิปสติชนะคะเมื่อกี้เราจบที่33เราก็มาต่อให้ครบ37นะคะตรงนี้เราจะถักมาให้ครบ37หลักหรือให้มาอยู่ตรงกลางช่องโซ่นะคะจริงๆแล้วก็คือเราถ้าไม่อยากนับนะคะเพื่อนๆก็ดูนะคะเราจะมาหยุดอยู่ที่ตรงกลางช่องโซ่ที่9นะคะตรงนี้แล้วเราถึงจะมาเริ่มทำในแถวที่5นะคะด้วยแพทเทิร์น7โซ่แล้วข้ามไป7หลักค่ะแทงลงในหลักที่8นะคะตรงนี้แถวที่5จำนวนช่องโซ่เราจะลดลงเหลือ8ช่องนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะจริงๆแล้วในการถักจำนวนหลักบนสายกระเป๋านะคะไม่ต้องนับก็ได้นะคะเราเหลือให้มันจำนวนเท่ากับที่จะเป็นการถักช่องโซ่นะคะถ้าขี้เกียจนับนะคะพอเราถักมากลางโซ่ช่องโซ่ที่9ของแถวที่4นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเราก็สลิปสติชนะคะเรานับ1ไปแล้วนะคะอันนี้เราก็ต่อนะคะ2แล้วก็3 4แล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะบนสายกระเป๋าแค่นี้เองค่ะถ้าขี้เกียจนับตัวจำนวนช่องในบนสายกระเป๋านะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะก็คือการเหลือจำนวนหลักไว้ให้พอกับการถักช่องโซ่เท่านั้นเองค่ะแต่ถ้านับนะคะทั้งหมด41หลักค่ะที่เพื่อนๆจะต้องถักวนมานะคะเมื่อครบแล้วนะคะ41หลักเราก็มาถักต่อนะคะอันนี้ยังเป็นส่วนของแถวที่5นะคะที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะช่องโซ่จะเหลืออยู่ที่8ช่องเท่ากันนะคะเพื่อนๆถักต่อได้เลยค่ะ เมื่อถักครบ8ช่องแล้วนะคะของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเท่ากันนะคะ2ฝั่งตรงนี้8ด้านนี้ก็8นะคะเพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าให้เท่ากันนะคะ2ข้างต้องเท่ากันแล้วก็ต่อค่ะเรามาถักจบในแถวที่5นะคะจำนวนหลักที่ต้องถักทั้งหมดก็คือ45หลักค่ะ เพื่อนๆที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะของคลิปนะคะอย่าจะรบกวนฝากกดไลค์นะคะส่งกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะจะขอบคุณอย่างสูงเลยค่ะเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเมื่อครบรอบแล้วนะคะแถวที่5นะคะเราก็มาต่อกันแถวที่6ได้เลยค่ะ สำหรับแถวที่6นะคะจำนวนช่องโซ่จะเหลืออยู่ที่7ช่องนะคะแถวนี้นะคะแถวที่6จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่เราจะถักเชื่อมด้านข้างนะคะจำนวนช่องโซ่นะคะ7ช่องค่ะเพื่อนๆถักต่อค่ะ
เมื่อเราถักมาถึงตรงนี้นะคะจำนวน7ช่องค่ะเราก็ถักต่อนะคะสลิปสติ t นะคะของครึ่งช่องตรงนี้นะคะที่เหลือแล้วก็ถักขึ้นไปถึงสายกระเป๋าค่ะถ้านับรวมจำนวนหลักแล้วนะคะของแถวที่6เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่49หลักค่ะให้เพื่อนๆถักนะคะวนมานะคะจนถึงตรงนี้แล้วก็ลงมานะคะให้เท่ากันนะคะก็คือหลักตรงนี้เราสลิปสติ t เลยมาแล้วนะคะตรงช่องโซ่ที่8ของแถวที่5นะคะกึ่งกลางแล้วเราก็มาถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้เท่ากันนะคะ7ช่องโซ่ค่ะเพื่อนๆถักต่อให้ครบนะคะเมื่อถักครบแล้วนะคะ7ช่องก็เหลือการถักบนสายกระเป๋านะคะเป็นอันจบแถวที่6นะคะเราจะถักสลิปสติ t นะคะทั้งหมดอยู่ที่49หลักค่ะเพื่อนๆถักต่อเลยนะคะให้ครบ49หลักค่ะเมื่อครบแล้วนะคะก็เป็นการจบนะคะในส่วนของตัวกระเป๋าและหูกระเป๋านะคะด้านข้างจะเหลืออยู่ที่7ช่องนะคะ2ข้างเท่ากันนะคะ7ช่องโซ่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถักประกบด้านข้างนะคะวิธีการนะคะให้เพื่อนๆหันด้านแบบนี้นะคะหันด้านผิดเข้าหากันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับออกมาให้เป็นด้านถูกนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเริ่มต้นจากที่เราค้างจบอยู่ที่หลักที่49นะคะตรงนี้ให้ถักต่อได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเราจะสลิปสติ t มานะคะสลิปสติ t ที่ช่องโซ่นะคะมาจำนวน4หลักค่ะหรือให้มาอยู่ตรงหลักกลางนั่นเองนะคะมันมี7ช่องเราก็จะให้มาอยู่ช่องที่4นะคะหลักที่4แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปเชื่อมกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะด้านหลังนะคะให้ถัก3โซ่แล้วไปที่ด้านหลังนะคะด้านหลังให้หงายขึ้นแบบนี้นะคะเวลานับดูนะคะถ้าไม่มั่นใจว่าเป็นหลักไหนเพื่อนๆดูจากด้านหน้าของเขานะคะแล้วก็แทงลงในหลักกลางนะคะสลิปสติ t ค่ะเสร็จแล้วก็ถักโซ่ต่อนะคะ3โซ่ค่ะเมื่อได้3โซ่แล้วนะคะก็มาแทงด้านหน้านะคะแผ่นหน้าในหลักกลางก็จะทำซ้ำแบบนี้นะคะ3โซ่แล้วก็ไปแทงที่ช่องถัดไปของด้านหลังนะคะเพื่อนๆให้
ดูให้มั่นใจนะคะว่าเป็นหลักกลางแล้วก็แทงลงไปได้เลยค่ะสลิปสติชนะคะ แล้วก็3โซ่ค่ะ3โซ่เสร็จก็กลับมาแทงที่ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะก็ทำซ้ำค่ะ3โซ่แล้วก็ไปแทงที่ช่องข้างหลังหลักกลางนะคะยังเหลืออีก1ครั้งค่ะ3โซ่กลับมาแทงที่ช่องข้างหน้านะคะยังเหลืออีก1ช่องครบแล้วนะคะล็อกด้วย1โซ่ได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บปลายไหมกันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเราก็หันมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ หลักกลางค่ะ ใช้เข็มแทงลงไปเลยนะคะ ในหลักที่4นะคะกลางโซ่กลางช่องโซ่นะคะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาเลย แล้วก็ถักโซ่ต่อได้เลยค่ะ3โซ่ ได้3โซ่แล้วก็ไปแทงในชิ้นด้านหลังนี้นะคะ หลักกลางเหมือนกันค่ะทำเหมือนกับอีกเมื่อฝั่งที่ผ่านมาเลยนะคะ แล้วก็กลับมาแทงด้านหน้า3โซ่ แล้วก็ไปแทงข้างหลังช่องข้างหลังนี้นะคะกลับมาแทงข้างหน้าค่ะ จะเหลืออีก2ครั้งนะคะ3โซ่ค่ะ แทงที่ช่องข้างหลังเหลืออีก1ครั้งค่ะ3โซ่นะคะแล้วก็กลับมาแทงค่ะช่องสุดท้ายนะคะเสร็จแล้วก็ล็อกด้วย1โซ่ค่ะตัดปลายไหมได้เลยค่ะส่วนของปลายไหมทั้งหลายนะคะตามจุดต่างๆที่เรามีปลายไหมเหลือนะคะเพื่อนๆก็ทยอยเก็บให้สวยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดู1จุดนะคะเรามีได้2เส้นนะคะให้เอาปอมๆมาผูกไว้ก่อนนะคะแล้วเราจะเก็บเฉพาะตัวเก็บทีละเส้นนะคะอันนี้ให้เก็บตัวเชือกล่มก่อนนะคะเพื่อนๆก็ด้านที่เรากำลังทำอยู่อันนี้จริงๆคือด้านถูกแต่เราจะใช้เป็นเดี๋ยวเราจะกลับเขาออกไปเป็นข้างในเป็นด้านผิดนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเก็บปลายไหมที่ด้านนี้ได้เลยนะคะเก็บไปตามแนวเส้นโซ่นะคะให้เนียนนะคะเมื่อเก็บเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตัดปลายไหมแล้วใช้ไฟแช็กลนนะคะให้สวยงามนะคะอันนี้บอกไม่ได้นะคะว่าต้องแทงตรงไหนนะคะเพื่อนๆที่มีประสบการณ์แล้วน่าจะพอทำได้นะคะว่าการเก็บปลายไหมบนเส้นโซ่นะคะเราก็พยายามแทงผ่านเนียนๆไปนะคะเสร็จแล้วตัวไหมเส้นเล็กนะคะไหมปอมๆก็ใช้เข็มแทงเก็บเข้าไปเหมือนกันค่ะเมื่อเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วทุกจุดเราจะกลับชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะเราจะเอาด้านผิดมาเป็นด้านถูกนะคะเพื่อนๆตรงสายกระเป๋าเขาก็จะงุ้ม
ลงมานะคะ แล้วก็จัดทรงให้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเขายืดได้อีกนะคะเขาจะยืดตามตัวกระเป๋าด้านในที่เราจะถักนะคะ แต่จริงๆแล้วยายจ๋าว่าถ้าไม่ต้องการชิ้นข้างในนะคะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะน่ารักแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะยายจ๋ามาซ้อนถักตัวข้างในค่ะ จะเป็นกระเป๋าลายซิงเกิลโครเชต์ลายทึบธรรมดาเลยนะคะ เราจะถักก้นกระเป๋าอยู่ที่1แถวค่ะ ให้เริ่มที่สลิปน็อตนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะถักความยาวอยู่ที่31โซ่นะคะอันนี้ยายจ๋าใช้เชือกล่มเส้น2มิลเหมือนกันนะคะสีขาวเข็มก็5/0เหมือนกันนะคะความยาว31โซ่เมื่อถักเสร็จแล้วสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะอันนี้ยายจ๋าได้ลองขนาดแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆโทรศัพท์ไซส์ยาวเท่าไหร่นะคะลองทาบดูนะคะอาจจะถักเพิ่มได้เสร็จแล้วนะคะเมื่อถึงหลักมุมตามแพทเทิร์นเลยนะคะเราก็จะถัก1แถวนะคะก้นกระเป๋าเพราะฉะนั้นหลักมุมเราจะถักลงไปที่จำนวน3ครั้งนะคะในหลักเดียวกันเสร็จแล้วก็ถักวนกลับมาค่ะหลักละ1ครั้งนะคะอันนี้ใช้ลายซิงเกิลโครเชต์ธรรมดาเลยค่ะสำหรับตัวกระเป๋าตะข่ายนะคะอันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวปอมๆนะคะเราก็ใช้ไหมเส้นเดียวนะคะแพทเทิร์นเดียวกันถักได้เลยค่ะเดี๋ยวจ๋าแค่เพิ่มความเก๋ให้นะคะแล้วก็ต้องการให้ไม่ซ้ำกับของคนอื่นๆที่เขาถักกันไว้เยอะมากเลยนะคะกระเป๋าทรงนี้ตอนนี้เป็นที่นิยมมากจ๋าก็เลยลองหาเทคนิคใหม่ๆมานะคะเผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆค่ะเมื่อเราจบแถวก้นกระเป๋า1แถวแล้วนะคะขึ้นแถวต่อไปก็ถักเหมือนกันได้เลยค่ะขึ้น1โซ่ในทุกๆแถวนะคะแล้วก็ถักลงไปหลักละ1ครั้งวนไปให้จบแถวถักวนไปได้เลยนะคะให้จบแถวหลักละ1ครั้งเสร็จแล้วก็สลิปสติชนะคะกับหลักแรกแล้วก็ขึ้น1โซ่ถักวนไปค่ะจนได้ความสูงนะคะที่เราต้องการได้เลยค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะยายจ๋าจะถักขึ้นมาสูงอยู่ที่ประมาณ4นิ้วนะคะ4นิ้วแล้วจะมาเก็บตัวขอบกระเป๋าอีก1แถวค่ะจะใส่ลายซิงเกิลโครเชต์แบบถักย้อนหลังนะคะเพิ่มไปอีก1แถวเพิ่มความเก๋ให้กับตัวขอบปากกระเป๋านะคะแบบนี้นะคะแทนที่เราจะแทงไปทางซ้ายเราก็แทงย้อนกลับมาทางขวานะคะอันนี้ลายซิงเกิลโครเชต์แบบย้อนหลังนะคะแบ็กเวิร์ดนะคะให้เพื่อนๆถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะเมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็ถักเสร็จแล้วก็ให้ดึงมาแล้วก็เผื่อปลายไหมไว้นิดนึงนะคะสำหรับมาสอยติดกันนะคะขั้นตอนนี้เราจะใช้ตัวเข็มสอยมาช่วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะลืมกันหรือเปล่าคะอย่าลืมส่งกำลังใจมาให้ยายจ๋าด้วยนะคะด้วยการกดไลค์ค่ะกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้กันด้วยนะคะขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยุ่งยากแล้วค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็เก็บปลายเชือกนะคะให้เข้ากับลายเขานะคะให้สวยงามนะคะเมื่อเสร็จแล้วค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะต่อไปก็เป็นตัวกระดุมสอยยายจ๋าจะติดกระดุมสอย4ขาแบบนี้นะคะข้างใน1ชุด
ส่วนสายกระเป๋านะคะยายจ๋าก็ใช้ลายตะขาบค่ะ แล้วก็ตะขอคอหมาจิ๋วอันเล็กๆนะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการประกอบร่างค่ะ อันนี้นะคะติดกระดุมเรียบร้อยแล้วนะคะยายจ๋าข้ามขั้นตอนมานะคะยายจ๋าจะวัดขนาดกระเป๋าชิ้นข้างในนี้ให้ดูนะคะ ความกว้างค่ะ ความกว้างจะอยู่ที่เป็นหลักนิ้วนะคะ อยู่ที่7 นิ้ว ส่วนความสูงนะคะ เมื่อกี้ก็วัดให้ดูแล้วนะคะ4 นิ้วค่ะ ขนาดนี้ใส่โทรศัพท์ได้พอดีนะคะ ส่วนสายที่บอกนะคะยายจ๋าใช้ลายตะขาบเล็กนะคะ ติดกับคอหมาจิ๋วเลยนะคะ เพิ่มความเก๋นะคะ เราก็ใส่ลงไปธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ เราก็ดึงให้ได้ตำแหน่งที่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะยายจ๋าจะใช้ตัวได้นะคะตรึงตรงส่วนของเมื่อเราจับเข้าที่แล้วนะคะ ได้ความสูงในระดับที่เราเห็นว่าสวยงามแล้วนะคะ จะใช้ตัวได้ตรึงไว้นะคะ ตรงนี้ ตรงสายกระเป๋ากับกระเป๋าข้างใน4 จุดตรงนี้นะคะ ใช้ได้เย็บผ้าก็ได้นะคะ ตรึงไว้นะคะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ ก็มาเกี่ยวจากตัวกระเป๋าชิ้นในได้เลยค่ะ สายสั้นสายยาวก็ตามแต่ที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะยายจ๋ามีสอนคลิปตัวถักสายกระเป๋าไว้หลายแบบนะคะ เพื่อนๆสามารถดูในเพลย์ลิสต์ได้นะคะ ที่ระบุว่าเป็นสายกระเป๋านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่งกำลังใจให้ช่องยายจ๋าโครเชต์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ กับงานที่เพื่อนๆรักนะคะ ถักเองใช้เองนะคะ หรือจะถักขายนะคะ ถักแจกอันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะ